ล่าสุดนะคะในสปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้เกิดน้ำท่วมหลายสายถนนนั้นเต็มไปด้วยน้ำท่วมขังและบางจุดก็มีน้ำท่วมขังสูงซึ่งคนลาวหลายๆคนนะคะก็มาบอกว่าน้ำเนี่ยไม่ระบายหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าต้องรอแดดออกเดี๋ยวน้ำก็จะแห้งไปเองบางคอมเมนต์ก็บอกถนนแคบต้องทำรถไฟแม่เหล็กยกระดับแบบระยะสั้นๆแบบนั้นสิถึงจะช่วยได้มากบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามองดูแล้วเหมือนกับตามถนนเนี่ยไม่มีท่อระบายน้ำเลยครับชมเชยลาวเจริญถนนหนทางนั้นดีขึ้นและมีอีกคอมเมนต์หนึ่งคนลาวใช้ชื่อว่าสมบูรณ์ดวงค่ะเขาบอกว่านี่แหละสวัสดีเริ่มต้นเทศกาลจีนแล้วเพิ่งมีข่าวว่าในจีนนั้นเขื่อนแตกตอนนี้น้ำกำลังลงมาที่แม่น้ำโขงรอดูเถอะว่าสปป.ลาวจะต้องรับกรรมอะไรบ้างคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเนี่ยจริงๆฝนตกในสปป.ลาวนะไม่เท่าไหร่แต่ว่าน้ำจากเขื่อนแตกในจีนนี่สิคราวเนี้ยลาวจะต้องจมบาดาลแน่ๆเลยโดยทางด้านสื่อดังของลาวค่ะก็ได้มีการอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่บริเวณสี่แยกไฟแดงดงนาโศกไปจุดจราจรทางทิศเหนือตำบลสีโคตตะบองนครหลวงเวียงจันทร์บอกว่าหลายๆจุดน้ำนั้นท่วมค่อนข้างสูงและต่ำสุดน้ำก็ท่วมประมาณครึ่งล้อรถยนต์โดยมีคนลาวบางคนนะคะบอกว่าสมัยก่อนที่จะมาทำถนนนั้นเป็นดินทุ่งนาของดินเนี่ยถึงแม้จะไม่มีระบบระบายน้ำแต่พอน้ำท่วมดินก็อุ้มน้ำไม่ก็ไหลลงไปที่อื่นไม่ได้มีน้ำท่วมเหมือนกับในทุกวันนี้บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละปัญหาของการทำถนนที่ไม่มีท่อระบายน้ำมีอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเนี่ยที่ถนนเต็มไปด้วยน้ำขังไปหมดเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าต้องอดทนหน่อยนะเดี๋ยวจีนก็มาช่วยแล้วแต่ว่าปกติเนี่ยทุกปีฝนก็จะเป็นแบบนี้ผู้ว่านครหลวงเวียงจันทร์ไม่มีอำนาจในการแก้ไขเลยบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าปกติถนนเส้นเนี้ยไม่เคยท่วมเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยน้ำท่วมไปหมดทุกที่แล้วปัจจุบันนี้ได้ข่าวว่าเขื่อนจีนกำลังแตกอนาคตน้ำท่วมแน่นอนและยิ่งตอนนี้เขื่อนจีนก็กำลังแตกแล้วก็มีปัญหาด้วยคนลาวบางคนก็บอกว่าปีนี้นับเป็นปีที่หนักหน่วงธรรมชาตินั้นถูกกั้นไปหมดแล้วอย่าไปโทษฟ้าเลยตอนนี้ต้องโทษตัวเองอย่างเดียวคนลาวบางคนก็บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสปป.ลาวรู้สึกจะแปลกๆเหมือนกับมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขนาดถนนยังไม่มีท่อระบายน้ำเลยตอนนี้พอฝนตกน้ำท่วมทีลาวก็แทบจะเหมือนในคุกแล้วเพราะว่าโดนปิดกั้นทุกทางจะไปไหนก็ไม่ได้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ได้ท่วมแต่ถนนนะนาข้าวก็ยังโดนน้ำท่วมไปหมดเลยทางจะระบายน้ำก็ไม่มีซึ่งตอนนี้ค่ะประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจนั่นก็คือเขื่อนกั้นทะเลสาบต้องทิ้งที่ประเทศจีนนั้นแตกโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนื่องมาจากมณฑลหูหนานเพิ่งจะเผชิญกับภาวะฝนตกหนักที่สุดในรอบปีนี้โดยส่วนหนึ่งของกำแพงเขื่อนที่กั้นริมทะเลสาบต้องทิ้งได้พังทลายลงมาทำให้น้ำไหลบ่าท่วมแต่ว่ายังไม่มีรายงานเพิ่มเติมซึ่งผลที่ออกมานั้นระดับน้ำที่ท่วมสูงทำให้ต้องมีการอพยพประชาชนกว่า 6,000 คนเพื่อนำพาพวกเขาออกไปอยู่ยังพื้นที่ที่ปลอดภัยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงโดยมีรายงานว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบกับประเทศอื่นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะประเทศไทยเพราะว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้มีทิศทางการไหลของน้ำมายังแม่น้ำโขงและสภาพภูมิประเทศและสภาพลุ่มน้ำอยู่คนละลุ่มน้ำแล้วก็ไม่มีความเชื่อมโยงกันแต่อย่างใดซึ่งสำหรับประเทศไทยนั้นทางด้านเลขาธิการสธนช.ก็ได้มีการเปิดเผยล่าสุดค่ะว่าสภาพลุ่มน้ำที่มีส่วนเชื่อมโยงกันทางกายภาพกับจีนก็มีเฉพาะในลุ่มแม่น้ำลานช้างและแม่น้ำโขงที่เป็นแม่น้ำกั้นระหว่างประเทศโดยแม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดมาจากการละลายของน้ำแข็งและหิมะบริเวณที่ราบสูงทิเบตในบริเวณตอนเหนือของประเทศทิเบตและบริเวณมณฑลชิงไห่ของประเทศจีนซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำที่สำคัญอีก2 สายนั่นก็คือแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำสารวินซึ่งแม่น้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านประเทศจีนชาวจีนจะเรียกว่าแม่น้ำลานชางเจียงไหลผ่านภูเขาและที่ราบสูงในประเทศจีนผ่านมณฑลยูนนานเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและประเทศไทยที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายซึ่งไหลเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวผ่านมาทางจังหวัดเชียงรายเลยหนองคาย
บึงกาฬนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีเป็นระยะทางกว่า 1,520 กิโลเมตรและไหลเข้าสู่สปป.ลาวและกัมพูชาก่อนจะไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ที่ประเทศเวียดนามรวมความยาว 4,880 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่รับน้ำในลุ่มน้ำ 795,000 ตารางกิโลเมตรหรือ 496.875 ล้านไร่ซึ่งสำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงปัจจุบันยังอยู่ในระดับปกติโดยมีการตรวจระดับน้ำที่สถานีจิงหงประเทศจีนยังอยู่ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 13.34 เมตรโดยประเทศไทยนั้นสนทช.ก็ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำในทุกพื้นที่ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในประเทศไทยก็ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสภาพความมั่นคงของอาคารชลศาสตร์ได้แก่พวกเขื่อนอ่างเก็บน้ำผนังกั้นน้ำซึ่งจะต้องเป็นไปตาม10มาตรการสำหรับรับมือฤดูฝนประจำปี 2567 โดยจะมีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดก็ได้มีรายงานนะคะว่าประเทศจีนได้ระดมทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า 2,000 คนเพื่อที่จะเร่งดำเนินการเสริมแนวป้องกันที่ 2หลังจากเขื่อนกั้นทะเลสาบต้องทิ้งทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศได้พังทลายลงทำให้มวลน้ำมหาศาลทะลักออกจากทะเลสาบโดยมีรายงานล่าสุดว่าทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งปฏิบัติงานเสริมความแข็งแรงให้กับเขื่อนกั้นน้ำในอำเภอหัวหลงมณฑลหูหนานทางตอนกลางของจีนซึ่งถือเป็นแนวป้องกันแห่งที่ 2หลังจากเกิดเหตุเขื่อนกั้นน้ำของทะเลสาบต้องทิ้งซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับ 2 ของประเทศจีนนั้นพังทลายลงโดยเขื่อนกั้นน้ำในอำเภอหัวหลงนั้นเป็นแนวป้องกันที่ 2มีความยาวอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรและตั้งอยู่ห่างจากเขื่อนกั้นน้ำที่แตกประมาณ 2 กิโลเมตรซึ่งหลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ทะเลสาบต้องทิ้งไม่สามารถรองรับมวลน้ำมหาศาลเอาไว้ได้เป็นสาเหตุให้แนวกั้นเขื่อนทะเลสาบแตกโดยล่าสุดทางประชาชนภาคกลางของจีนทุกคนนั้นต่างตื่นตระหนกเมื่อทราบข่าวว่าเขื่อนกั้นทะเลสาบต้องทิ้งทะเลสาบใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศได้แตกซึ่งมีความยาวเป็นประมาณ226 เมตรทำให้มวลน้ำมหาศาลทะลักออกจากทะเลสาบทำให้ต้องเร่งอพยพประชาชนกว่า 6,000 คนอย่างเร่งด่วนโดยล่าสุดได้ระบุว่ากระทรวงจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินของจีนก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่กว่า800 คนและรถกว่า150 คันรวมถึงเรือหลาย10 ลำเร่งซ่อมแซมแนวเขื่อนที่แตกและปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังเขื่อนแตกซึ่งเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนอกจากนี้ทางการจีนยังได้ระดมทีมกู้ภัยกว่า 2,300 คนเร่งทำแนวป้องกันที่ 2ที่อำเภอหัวหลงเพื่อป้องกันมวลน้ำมหาศาลที่ไหลออกมาจากทะเลสาบต้องทิ้งหลังจากเขื่อนนั้นได้พังทลายลง